ผู้บริหารนะครับคณะครูอาจารย์นะครับแล้วก็ลูกๆหลานนักเรียนนะครับจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีนะรวมถึงท่านพ่อแม่ผู้ปกครองนะก็คนที่ติดป้ายอยู่ที่เสื้อก็คงจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็จะบอกว่าขอให้ทุกคนได้รางวัลชนะเลิศคงไม่ได้นะเพราะว่าแข่งขันมันก็จะมีหลายรางวัลนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนก็แล้วกันนะครับว่าถ้าท่านได้เตรียมตัวมาแล้วก็ขอให้แสดงความสามารถให้เต็มที่นะส่วนเมื่อเราได้แสดงสิ่งที่เราเตรียมมาอย่างเต็มที่แล้วผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นนะขอให้ทุกคนได้ทำให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันบางอย่างมันอาจจะมีความประมาทมันก็ต้องใช้เวทีหลายๆเวทีสร้างความมั่นใจให้กับเราเช่นการประกวดร้องเพลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นมายืนบนเวทีหลายคนถ้าไม่ค่อยได้ผ่านเวทีมาก็อาจจะมีความประมาทบ้างนะครับครูก็จ้องหน้าครูไว้ครูเราที่มาด้วยก็จะเป็นกำลังใจอีกครั้งให้กับเรา Good morning, judges and นักวิชาการ for the school. Don't be that way for a thought twice a day. I just wish you could feel what you say. Never tell, but I know you too well. But I won't cry and I won't start to crumble. Whenever they try to shut me or cut me down, I won't be silent. Oh, I see you every time. And on my I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say dance. Nice to meet you where you've been. I can show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. So get that and I thought, oh my God, look at that face. You look like a mistake. Love again, wanna play. Hey. I wanna be what people are. I wanna see them dancing, walking around thunders. What do you call them? Oh, feet. Friend, your feet, you don't get too far. 'Cause I'm not thinking straight. My head's spinning around. I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do. Love me like you do. I'm trying to hold my breath. Let it stay days away. Can't let days moment and you set off a dream in me. Getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand. We share these with me.
รมนอกโรงเรียนที่สักครั้งหนึ่งเนี่ยเราเป็นตัวแทนสำคัญมีคุณภาพต่อไปนะครับทีนี้นะครับจะได้1คะแนนตอบผิดก็คือสุภาพเกินเก็บเลยนะครับแล้วก็จะมาบอกคำตอบเรานะครับเพราะฉะนั้นวางปากกาเลยแล้วก็ส่งให้ผิดนะครับผมแสดงว่าดาวข้อแต่ละดวงมีแรงดึงไม่เท่ากันจึงหนักไม่เท่ากันข้อที่แพ้คือหลายข้อ4416คำตอบ15